ประพิประตูเมียนดาวเตอร์บุญเนี่ยเมียนจังเป็นปตทเมียนจังจุฬาเมียนจังก่อนยันทานยังมิจกรานี่เชื่อมในใจตรงเลือกคันเนธาปลอสันบ่าเพชรปตทเชียรู้นั่งประบะกันได้แต่โบกเราเราจับจุ่มที่บุญเทียนแต่บาจานกันบ่าการประกวดปีเลือกกระลอกมาวันนี้จะมันจะเรียบร้องหายคือองค์จุฬาประกวดปีเลือกมาซิมอมพอยเมียนประบุยประตูเพชรปตทชนะมวยจานมวยปีเลือกเมียนบุญประตูทั้งนี้พระองค์จุฬาชนะองค์จุฬาหนึ่งเมียนปรับบุญประตูฉลองจบยะเพียกระดาษปลายพรดเชียร์บรอทีปีบรรทปีวิสเรจันดินแต่บาจานอุปมาบอกเพชรปตทวัดเพื่อบาลอโดยการวัดเชียกรยันท้านูเพชรปตทกับเมียนเปิลประตูองค์จุฬากับเมียนเปิลประตูบ่าจังเปิลประตูเมียนดอกบุญเนี่ยเมียนจึงมีจุฬาหนึ่งกรยันท้าก็ตระกัดใจระหดระจมจังกรอยดอกจุฬาบังโกเขียวเพชรปตทองค์จุฬามันประบาเทเอาแต่เนี่ยคือดังตะไปล้างเพชรปตทบ่าจานคือกลาทะเลเบียกตราเดียการบ่าเนี่ยเราเมียนเสตวัวในจ้องกลายบริไอ้เนี่ยมันสู้ในกรจะทานก็ไปเพื่อลกยาวมาลูกบ้านสะท้อนก็ตามกดโดยสารบัตรเป็นต่อยกดมันไปเพราะโดยเจกรจันทาที่กรจันทามีกระสำหรับมันพร้อมสำหรับลูกเราดับเพชรปตทต่อหมัดบานโอ้ยครั้งนั้นลูกเอ้ยมีเชิงเพชรปตทอันตรายดาวโจตะเกียบไก่จะบอกอายาซองเบ่งซองเตะซองเมามันธรรมดาเป็นเธอมาได้หนูมันชอบเก็บไว้สู้เหรอสู้อ่ะเดือด30เดี๋ยวสู้อ่ะต่อได้อ่ะมันชอบตัวบาสายไว้ด้วยนะเดี๋ยวสนามระบอบองค์จุฬาแต่องค์จารย์ตัวทุกคนเลยโอ้ยลองพดอันกับมันดังได้แต่ไก่ก่อนจะท้ากับกลางได้เนี่ยจะเป็นปตทตกตัวระบาดอย่านาก็เมื่อมันดังนะมีกวนสนามกับตีมวยจะไรดิเริ่มตะวันเพียงกระดาษเพลย์เจนเนอร์สโตนคลายเอาไว้การล้างบานนะสำหรับเนี้ยพนาเดินเรือส่งเวียนประกวดจับไรสักกับตีมวยไม่แต่เลยเป็นปตทดังล้วนแต่เลยรวยตัวเทียนต้นกระชอกต้นหลาละเพชรปตทต้นหลาละเป็นมวยเติมมวยเมาตัวยืดอะไรตัวยืดเกินตะกองยืมกองเติม2 เมา2 เติมจะมาแต่กระดิ่งกองหรือวะเพชรปตทจังอาลุยกระดิ่งกองมันจะท้านะจังจะนี่จังไพร์หาเติมประมาณจึงหรือเปล่าผมจะประดานจะนักจวดจัดวินาทีรองวันได้ใน3 นาทีจังรองตั้งทีมวยเป็นปตทสำคัญคืออันคลาดโต้ไตโดยกระดาษเร่งจะมวยนั่งผมจะประดานเรื่องกับเบอร์เรียนล้วนไก่รุดไก่ปตท2 มาไม่ได้ไปเจียดแม่ประหยัดนะประหยัดเธอตั้งทีมวยมันไหมยันตั้งทีพี่ใครจะเป็นปตทจะเนี่ยเดินนะโจจะไก่คอเสียไก่2 วิ่งอ่ะมวยจะไอ้เนาะนะครับตักมา
แต่มวยตักแต่ปนโดยการประกาศประดูกูประกวดไอสันลับในจงตักตีมวยใจจำเนี่ยบ้านเตลกีฬากอบองโกกระหอมโอมจำรันจำรันโอเคทวายจังหวัดแต่ในเครื่องจังหวัดทะเลใบหนึ่งเลยบ้วนแต่ประกวดเชียร์การประกวดคือในซอยมวยประกวดเรื่องของใดประกวดปีเลิกเชียร์จังปีเลิกอีกเนี่ยเตียงจำรันหนึ่งวิสไรจันเด่นกีฬาก็ให้ผู้ประกวดระบาดเกตไงนี่บ่าบุตรดีคือประกวดปีเลิกจันจังปีเลิกเติบแต่เมียนปีบรรทุกปนบ่าบุตรดีแสงเทียนลอยงานนี้ประสันบาวิสไรจันดีจันวิสไรจันดีนังเมียนปรำปีบรรทุกสมากรจันทาสมามีสกราสำหรับบุตรดีบาเกชเนียเกียรติมีนปรำประตูลางหมอกสมาจมวยหนึ่งชาญประกวดสนสมตุเวอร์จมสมประตูสนามสากบัตกูจัวจำนวนที่ปรำบังคุกระหอบขมายวิสไรจันเดนบังคุกเขียวไทยบุตรดีมาพิพิษโนโลตัวเชียงครามมวยจังพลาดบุตรดีวิสไรจันเดนเราจะเชียร์ทำไมอักลุนเมียนสันโจดอยไฟประบอลดำรองมันหันจำตัวเชียงครามบุตรดีดวลมวยไทยก็สลับทั้งมวยอย่างนายจะได้หอบไปสมาร์ทเพียบแต่อย่างนายแย่บุตรดีเดือดต้นไปหลายละจำน้ำเปลี่ยนแต่จำเงินได้ตัวเดียดบุตรดีตบตัวไปตั้งจะมาเปลี่ยนเป็นมันโดนบ้านอะไรตั้งบ้านไหนเอาตัวอาบินโดนสายปัวไอ้ก็บำบัดใจดีเนี่ยจับรับแบบเนตีมุนตะบงบุตรดีตั้งจะมาหอดจบอะไรโจนาทีดีปีกับเพลตระกับจันดินกอดดวลปีดองจันดินโจเตอร์บุตรีจำเอาไว้ไอ้ยักษ์ตัวเจ้าครับแต่แรงดูอะไรล่ะนี่ดังไหนผมจอไปสักชนะนะบุตรีจันดินไอ้เมนซาเนี่ยเมนซาลักมวยเล่นโตชงายตัวสิงเจ้าก็โหกอดเราชนะหน่อยจันดินทำมาชอกแบบนี้เกินจันดินแบบเป็นพวกยี่หม่ำติ๊กก็จะทำเดียดแต่อะไรเด้แต่มวยปูไปเลยรอบนี้ตัวไอ้มันขาดอาบินเข้าไปกันมวยตีจองใครของตักตีมวยจอลจันดินกำลังจะเป็นเปรียบของตักตีมวยตัวจะกำลังจะรอให้ประธานใบกายจะไปอัดจอลบุตรีจับจบตัวจะกงจบอาบินไปจอลโจตันสำรองเทียนบากทางวิสไรจันเดนบุตรีจดปัวได้บุตรจะบอกวิสไรจันเดนจากนั้นก็พอดกับทีมมวยนั้นนะครับมาไปทีมเชียงปนน้องมันบอกจะประรำเลี้ยงแบบปุ๊บเลี้ยงประรำจูหาจันเดนประรำจูหาบุตรียังมันเจอทำมาพวกเจ้ามันรุนมาเป็นยังดังนั้นจะตระจายงี้จันเดนจะได้โชว์บุตรีจะเจอครามโยนเล็งครามเป็นทีจอมคราวจะบอกจะจอมเนี้ยจะกงรูปบักทางไทยแบบตะกบคล้ายตะคล้ายเกี่ยวใบงัวพายแองกับคล้ายกันได้หนอกันตะคล้ายเกี่ยวกันบอกอ่ะเอาใบเกี่ยวใบอย่างนั้นเกี่ยวเห็นได้เด็กบอกตะคล้ายตรัยตรงนี้นะเกี่ยวกันตะคล้ายไอ้ตรัยแต่มาทอยแล้วเขาจะเป็นตรัยหมอใบมือรองเนี่ยรองได้จากนั้นจีใบเตยใบม้ายืนเนี่ยจะเป็นตะบ่าวแต่วิสไรจันเดนเนี่ยต่อจะเป็นจะคลานคลาเชียงเนี่ยจะไปบอกเชียงเราจะจับเนี่ยบทดีคลาอาบินมาไปก่อนต่อครับบทวิสไรจันเดนจับรามโจนบอกเทียนแต่ตัวมีสกัมเรียบร้อยที่โจนแทบมาเชิงไว้มาได้เทียนบทดีตะคองจบจันดินรางจิกงปีไปจิกงออกจำความพัวอภิบาลไปบุตรีนี่ก็จังโคเชื้อมาตอนมาเชื้อจังไปกงจังโคเชื้อ
គាត់អាចឆ្វេងដល់វិញអាស្ដាំមកទៀតកាច់តែមិនទៅកាយរបស់វីសេរីចិនទៀតពុទ្ធស្រីចង់ញ៉ាគាត់មកជើងមកវិញដងអាចឆ្វេងពុទ្ធស្រីទាត់អត់ចិនទៀតទាត់យកទៅក្រោមរហូតចាប់ជើងបានទាត់ជើងក្រោមមួយហើយអាបេតបំបែកបាទ10នាទីចុងក្រោយអាបេតពីមើលផងចាលីនដាក់ចូលមកទៀតអង្គញាទឹកបីលោកបានអបចាសាទៅកាន់សម្លាច់ឥឡូវចូលមកដល់ទឹកទី3ចាប់តាមជាបន្តទៀតបាទមួយអ្នកមួយដៃរវាងបុតស្រីជាមួយចាន់ឌិនអូជើងក៏មួយចាន់ឌិនមួយចាន់ឌិនព្យាយាមទៅក្រោមបុតស្រីក៏បាយវិញដែរចាន់ឌិនច្រឡទៅបាយមកដល់ចូលបុតស្រីឡើងខ្លាចហើយចាប់ក្រោមទៅរុញចាន់ឌិនរុញដល់ត្រឹងខ្សែរុញតែបុតស្រីនៅពីខ្សែក្នុងវិញម្ដងចាន់ឌិនយកឆ្កងទៅបាត់ពីបំបែកបាទអត់ខ្លាចចឹងទៅបាយទៅឡមើលមកហើយបុតស្រីបាយស្ដាប់មួយគាត់ជើងឆ្វេងមួយទៀតអូយចាន់ឌិនលឿនណាស់ចាប់យកបាញ់បានមកជង្គង់តែក៏បុតស្រីចាប់បុតស្រីភាគច្រើនគេយកចិត្តបាញ់ទឹកទី3ហ៎3 4 5បាទគាត់អត់ឆ្វេងចាន់ឌិនតែឲ្យចូលជើងក្រោមមួយបុតស្រីចូលទៅរត់មុខដៃតែចាន់ឌិនសងវិញពីរដៃខែមកជង្គង់ទៀតអត់មានបែកបាទជាកណ្ដាលផ្លូវនៃទឹកទី3ក៏បានរត់ផុតទៅដែរកបោក្រមកម្ពុជាវីសេរីចាន់ឌិនកបោជាវុតស្រីហើយមកពីស្រុកលោកគាត់មកជារបស់វុតស្រីចាន់ឌិនចូលមកចាប់ត្រកងតែត្រូវវុតស្រីគល់ជង្គង់យកស្វ័យមិនកើតរៀបចង់ជឿជើងយ៉ាងម៉េចវុតស្រីបាទវាយពីអាយ៉ូជឿជើងហើយបាទអាជើងស្ដាំណាស់ទៅឈឺមកតែបុស្រីជាអ្នកបដាឆ្វេងចាប់ជើងជាប់តែធ្វើអីកើតគឺអត់កើតអត់មានបំបាយបានមួយនាទីចុងក្រោយបុស្រីក៏ចូលចាន់ឌិនក៏ចូលតែមើលបុស្រីទាត់រៀងឆ្កងវាយរៀងឆ្កងតែលត់សោខ្លាំងបាទផាំងទៅផាំងមកចាន់ឌិនចាប់កាច់បុស្រីឡើងជង្គង់2ជង្គង់3ជង្គង់អត់មានបំបាយអបេជាវៀតណាមមួយក្រៅឲ្យតែចាញ់ការរៀងគឺត្រូវអបេបំបាយដល់សាកបាមកทางដៃឬក៏ជើងគាត់មកជើងតែត្រូវបុស្រីចាប់ជើងជាប់ចាន់ឌិនលះហាណាតាមតែឆ្វេងមួយទៀតបុស្រីធាក់ចាន់ឌិនយកមកវាយមុខបណ្ដាយហើយក៏ដៃរបស់ចាន់ឌិនចាញ់ការរៀងហើយអបេបំបាយទៀតរ៉ាចូលមកបុស្រីគាត់មកជើងចាប់ខ្នល់ពោះចាន់ឌិនយកមកគួបមកកាយទៅគួបមិនត្រូវទៀតគួបកាយមិនត្រូវទៀតដល់ពេលនាទីចុងក្រោយក្នុងទឹកទី3បុស្រីក៏យ៉ាងណាក៏សរសើរណាវាយមកទឹករៀងខ្លាំងតិចទឹកទី1ខ្សោយទឹកទី2ខ្សោយតែទឹកទី3ចាន់ឌិនចូលទៅត្រេចម្ដាយទៅម្ដាយមកតែច្រើនដៃចូលទៅត្រេចម្ដាយទៀតអត់បាច់ពួករុញចេញទៅក្រៅអូមែនតើបាទអបកាយចិត្តតែខុសបុស្រីអត់មកអភិបបាយកាន់តែជួយចិត្តដើមទឹកទី4បុស្រីអត់មានកលាអូយចាំពុតទៅមកជើងនេះខ្លាំងមែនតើមកជើងចាំពុតទៅនេះចង់ស្លាប់បានទៀតណាតែបុស្រីក៏ចិត្តអត់ស្លាប់អូទៀតជង្គង់របស់បុស្រីតែស្ទើរបាទវាធ្លាក់ខាងក្រោមចាំប្រដាប់ការពាររបស់ចាន់ឌិនជង្គង់ទៀតជើងក្រោមអាឆ្វេងក៏ចង់ខូចអាស្ដាំក៏ចង់ខូចហើយអាចសែងចេញពីខាងឯសុយបុស្រីជាអ្នកបោកវិញម្ដងគាត់មកជើងតែត្រូវចាន់ឌិនចាប់ជាប់គាត់ជើងក្រោមអភិបបាយចាន់ឌិនកាន់តែលយបាទចាន់ឌិនបើឈ្នះមកប្រកួតនេះទៀតគឺខ្លាយទៅជាអ្នកដែលមានបន្ទុករួមមកគេរ៉េចហើយបណ្ដាយចិត្តស្ដាំរុញថែមមកជង្គង់ទៀតគប់ទៅជង្គង់មកអត់មានបាយទៅចាន់ពាក់កណ្ដាលផ្លូវទឹកទី4ក៏បានកន្លងទៅផុតទៀតចាន់ឌិននៅតែមិនធ្វើឲ្យចូលជើងខកចាន់នៅតែល្អគាត់ចាន់ឌិនមកជើងចូលមកម៉ាត់ម្ដាយទៀតអាស្ដាំម្ដាយទៀតជង្គង់តាមចាន់ឌិនមួយទៀត
ใจจันทร์เห็นจับยากอาเป็นประบายตอนบ่าบุษรีการสถานการณ์บันไม่ใช่กำลังทีบวนโจมามันเนี่ยมาเจิมกุหลาบฟอกมวยเจ้ามวยมาอัดเลยเรียนล้วนโจต้นแต่ละโมเกนจับปากกอระบบบุษรีจบบุษรีหลังจากวงรุ่นโจมาปะตายปะตอมเด็ดเพื่อไอ้เกมมันจะเป็นประบาย30 วินาทีโจเตยจะกวงบุษรีเป็นบำบัยจับบำบัยมันจับบำบัยเทียนน่ะโดดอัดโดดตั้งมา30 วินาทีโจเตยตะบุษรีจับโจเทียนออกจะกวงปะตายปะตอมรอบมันยังเกินโจเก็บเพื่อมันการอาเป็นบำบัยมวยนาทีนี้กำลังเขาจะมีใบลายยังขบายกดจบสองตัวนี้มาเชิงสองตัวมาเชิงมาไก่เข้าระบบบุษรีบีสไรจะนิสกมาไก่ตัวนี้จะคงตั้งมาเทียนน้ำจับที่บวนบีสไรจะนิกลังแต่ตั้งที่โอ้จำรับเล็บเทียบมาเชิงอย่างครั้งเล็กมาเพื่อบุษรีตัวทำไมรัชปลายเทียนจับมาเทียนบุษรีระเบิดตั้งละเชิงนั่นคือไตรปีไตรมาได้ไตรมาเชิงเทียนมาเชิงเทียนบุษรีสองบานไว้เอาแต่น้ำตึกดังแต่จันดินยังย่อก็น้ำตึกนั่งจงตึกมาพายเสียเราจอดล้างตัวมาเรียนสาจันดินจอดแต่ไม่ก็เรียนสาด้วยกี้นะบุญเชื่อบุญดีจันดินก็ซ้อมไม่เปลี่ยนบ้านมาเชื่อน้องโจนจับเรียจับกุ้งออกระบอบบุญดีไอ้โอยกูเจอในจังใบฉลามบนสดีบ่าระบาดคุบมันบุษรีโจมาตัวไม่เคยเรียกอ่ะเจ้าใบบานตั้งแต่เมื่อขึ้นจะเรียกโจแต่คนก็ใบบานหล่อนะใบบานหล่อเติมมาเชื่ออะไรก็จกระบาดก่อนอ่ะแต่ปราบจะนอเทียนปากกาประกวดน้องตั้งที่ปราบมันก็ลองมาเต็มเรียกกระดาษเลยวิสไรจะนินต้นมาเชื่ออย่างครั้งบุษรีทอยให้กระดาษจงเป็นรุ่นยาวอัดใจจันดินจังมันพี่เจิงตรมบุษรีจังมันต้องเจิงไปจันดินก็เลยจังไว้บุษรีก็เลยจังไว้ว่าอย่างนั้นก็ต้องเอาข้าประตูเลยจักรจะปราบรุ่นมันจะเชียร์กอดได้ป่ะใจหมดก้อนลงเข้ากอดมาเจอให้โจจะจับบุษรีมาได้เบาแต่อาเป็นตัวมาได้เบาเลยกอดตัวมุ้ยยังมีจบกราวจันดินอาโจเตอบุษรีกระโจมาโจมาต้นมันเชียงเล่จันดินก็ต้นเล่สองตัวมันจะช่วยเลยทีเดียวต้นเล่มากินบุษรีจันดินต้นสองเป็นอย่างครั้งมันได้จะเชียงที่ปีนี้แล้วก็เปย์บริการการจัดการได้ในสาวแสนสปีโอ้ยถึงมวยมามันจะตะโกนเตะสราโจเตอร์แน่แต่รัฐบาลมาได้ใต้จักรระบบจันดินมาได้โจจะตดมันมาเชื่อโจเรื่องยังไม่มันจะทราบแล้วแต่ตามกับภาษามันกับมันจะชาวยนเลยว่าฮอนท้องจะโดนจับจำคล้ายส้มแล้วมาพัดตะเกรงเรียนครูมันจะไปจันดินหรือกับบุษรีจันดินโจจะตดมันมาเชื่อเทียนสราแล้วก็ពេញ5ទឹកចៅក្រមទាំង5រូបបានឲ្យបន្ទុជាឯកច្ឆ័ន្ទជ័យជំនះបានទៅលើកីឡាករបង្គោលក្រហមវិសេរីចន្ទ